ในค่ำคืนนี้ท่านผู้ฟังได้ถามถึงเรื่องราวที่น่าสนใจและชวนให้ขบคิดยิ่งนักนั่นคือเรื่องของพุทธธรรมนายหรือคำทำนายขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ว่าด้วยความเป็นไปของโลกในอนาคตซึ่งหลายคนเชื่อว่าอนาคตที่พระองค์ตรัสนั้นมันคือปัจจุบันของพวกเรานี่เองท่านผู้ฟังครับหากท่านมองดูข่าวสารบ้านเมืองมองดูภัยธรรมชาติมองดูศีลธรรมของผู้คนในยุคนี้ท่านรู้สึกไหมครับว่าโลกของเรามันแปลกไปมันวิปริตแปรปรวนเรื่องราวนี้มีที่มาจากมหาสุบินนิมิตหรือความฝัน16ประการของพระเจ้าประเสนทิโกศลซึ่งพระพุทธองค์ได้ทรงทำนายแก้ฝันไว้เมื่อ 2,500 กว่าปีก่อนและอาจารย์คงก็ได้คัดเลือกข้อที่เห็นผลชัดเจนที่สุดในยุคของเรามาเล่าให้ฟังครับชิป 1. เมฆตั้งเขาแต่ฝนไม่ตกธรรมชาติวิปริตนิมิตพระเจ้าประเสนทิโกศลทรงฝันเห็นโคชนหรือวัวตัวผู้สีดำสนิท4 ตัววิ่งมาจาก4 ทิศทำท่าฮึดฮัดเหมือนจะชนกันส่งเสียงคำรามลั่นแต่สุดท้ายก็ไม่ชนกันแล้วก็ถอยห่างกันไปพุทธทำนายพระองค์ทรงทำนายว่าในอนาคตธรรมชาติจะแปรปรวนวิปริตฝนฟ้าจะไม่ตกต้องตามฤดูกาลเมฆตั้งเขามาดำมืดมีฟ้าร้องคำรามคนดีใจนึกว่าฝนจะตกแต่แล้วก็พัดหายไปไม่ตกหรือไปตกในที่ที่ไม่ควรตกเกิดภัยแล้งหนักเกิดน้ำท่วมหนักสิ่งที่เห็นในปัจจุบันท่านผู้ฟังลองดูสิครับภาวะโลกร้อนเอลนินโญพายุที่รุนแรงขึ้นฝนที่ตกในหน้าแล้งแล้งในหน้าฝนนี่คือสิ่งที่พระองค์ตรัสไว้ไม่ผิดเพี้ยน 2. ต้นไม้เล็กออกผลก่อนวัยสังคมเสื่อมโทรมนิมิตทรงฝันเห็นต้นไม้เล็กๆที่เพิ่งงอกขึ้นมาจากดินยังไม่ทันจะเติบโตแข็งแรงก็รีบออกดอกออกผลจนกิ่งก้านหักโค่นลงพุทธทำนายพระองค์ทรงทำนายว่าในภายภาคหน้าเด็กสาวที่ยังไม่ถึงวัยอันควรจะรีบมีสามีจะรีบตั้งครรภ์และมีลูกทั้งที่วุฒิภาวะยังไม่พร้อมนำมาซึ่งปัญหาสังคมครอบครัวแตกแยกสิ่งที่เห็นในปัจจุบันเรื่องท้องก่อนวัยอันควรคุณแม่วัยใสที่กลายเป็นปัญหาใหญ่ในสังคมยุคปัจจุบันก็ตรงตามนิมิตข้อนี้อย่างน่าตกใจครับ 3. แม่วัวขอนมลูกกินลูกอกตัญญูนิมิตทรงฝันเห็นฝูงแม่วัวใหญ่พากันเดินตามก้นลูกวัวที่เพิ่งเกิดเพื่อจะขอดูดนมจากลูกวัวกินพุทธทำนายพระองค์ทรงทำนายว่าในอนาคตพ่อแม่จะต้องพึ่งพาลูกหลานอย่างเสียศักดิ์ศรีเด็กสมัยใหม่จะไม่เคารพผู้ใหญ่พ่อแม่ต้องเอาอกเอาใจลูกต้องก้มหัวให้ลูกยอมให้ลูกโขกสับเพียงเพื่อหวังให้ลูกเลี้ยงดูสิ่งที่เห็นในปัจจุบันค่านิยมความกตัญญูที่ลดน้อยลงพ่อแม่ที่ถูกทอดทิ้งหรือต้องยอมลูกทุกอย่างเพราะกลัวลูกไม่รักนี่คือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น 4. น้ำเต้าจมหินฟูคนชั่วครองเมืองนิมิตทรงฝันเห็นผลน้ำเต้าที่ปกติมันเบาและต้องลอยน้ำกลับจมดิ่งลงสู่ก้นน้ำในขณะที่ก้อนหินศิลาที่หนักอึ้งกลับลอยฟูฟ่องอยู่เหนือน้ำพุทธทำนายพระองค์ทรงทำนายว่ายุคหนึ่งคำพูดของคนดีมีศีลธรรมหรือน้ำเต้าจะไม่มีใครเชื่อถือจะถูกเหยียบย่
แต่คำพูดของคนทุจริตคดโกงหรือก้อนหินกลับได้รับการยกย่องสรรเสริญคนชั่วจะมียศถาบรรดาศักดิ์เป็นใหญ่เป็นโตคนดีจะไม่มีที่ยืนสิ่งที่เห็นในปัจจุบันท่านผู้ฟังคงเห็นได้ทั่วไปข่าวปลอมหรือเฟกนิวส์ที่คนเชื่อมากกว่าความจริงหรือคนโกงที่รวยแล้วมีคนไหว้ในขณะที่คนทำดีกลับถูกมองข้าม 5. เสือหิวโซกลัวฝูงแพะผู้รักษากฎหมายอ่อนแอนิมิตทรงฝันเห็นฝูงเสือดาวที่เคยเป็นนักล่ากลับหวาดกลัวฝูงแพะต้องวิ่งหนีไปซุกซ่อนตามป่ารกฉัตรพุทธทำนายพระองค์ทรงทำนายว่าผู้มีอำนาจหน้าที่ปราบปรามคนชั่วหรือเสือจะกลับเป็นฝ่ายเกรงกลัวอิทธิพลของคนพาลหรือแพะกฎหมายจะไม่ศักดิ์สิทธิ์คนทำผิดที่มีอำนาจเงินหรือพวกพ้องจะเสียงดังกว่าผู้รักษากฎหมายนี่ก็คือผลแห่งคำทำนายข้อนี้อนาคตยุคถิ่นกาขาวและพระศรีอาริยเมตไตรท่านผู้ฟังครับแล้วจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปตามตำนานพุทธทำนายโลกจะเข้าสู่ยุคที่เรียกว่ายุคถิ่นกาขาวคือยุคที่คนมองเห็นกงจักรเป็นดอกบัวมองเห็นสิ่งผิดเป็นสิ่งถูกศีลธรรมจะเสื่อมถอยลงถึงขีดสุดมนุษย์จะมีอายุไขสั้นลงเต็มไปด้วยโรคระบาดและสงครามจนกระทั่งเมื่อมนุษย์เริ่มสำนึกเริ่มหันกลับมาถือศีลกินเจรักษาศีล5โลกก็จะค่อยๆฟื้นฟูขึ้นจนเข้าสู่ยุคของพระศรีอาริยเมตไตรพระพุทธเจ้าองค์ต่อไปซึ่งเป็นยุคแห่งความสมบูรณ์พูนสุขผู้คนมีจิตใจงดงามท่านผู้ฟังครับการฟังพุทธธรรมนายนี้ไม่ใช่เพื่อให้เราตื่นตระหนกหรือสิ้นหวังแต่เพื่อให้เราตระหนักและมีสติเมื่อเรารู้ว่าโลกมันกำลังร้อนเป็นไฟเราก็จงสร้างน้ำเย็นในใจของเราเมื่อเรารู้ว่าคนชั่วกำลังครองเมืองเราก็จงรักษาความดีของเราให้มั่นคงเพราะไม่ว่าโลกจะวิบัติไปเพียงใดผู้ที่มีธรรมะคุ้มครองใจย่อมปลอดภัยและอยู่รอดได้เสมอครับสำหรับวันนี้อาจารย์คงก็ต้องขอลาก่อนสวัสดีครับ